สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอย EP 3เธอพาร์ทรีแคปนะครับของ Love of สีลมรักแห่งสีลมนะจ๊ะก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูพาร์ทเรีแอคชั่นนะครับเรามีคลิปก่อนหน้านี้เป็นการทำเรีแอคชั่นเนาะก็อย่างที่บอกนะครับพาร์ทเรีแอคชั่นนะครับเราสามารถนำคอนเทนต์ของทางเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ VTV Original เนี่ยมาลงได้เพียงแค่60%นะจ๊ะแต่ถูกจริงๆแล้วต้องครับพวกเราสามคนดูเต็ม EP นะถูกต้องใช่เเนี่ยออจะดิ่งดาวขนาดนี้นะเธอฮ่านี่ดีนี่งามพยายามบูสต์อยู่พยายามบูบูสต์อยู่สต์อยู่ก็ปัดเพราะว่า กำลังพเต็ยายามหัมเลยนพาร์ทหลังออกไปก่อนท้ายอีพีฉันดิ่งดาวมากแม่สร้างเรื่องตลอดเวลาฉันงงดิ่งดาวขนาดนี้เราต้องขออะไรนะชิงช้าสวรรค์หน่อยค่ะดิงดาวงี้200ดื่มค่ะอืมมันแพงไหมอ่ะให้ค่าสวรรค์อ่ะคือเท่าที่รู้เท่าที่รู้ไม่เคยแต่ว่ารู้ว่ามันน่าจะเป็นแบบระดับของร้านด้วยปะคืออาจอ๋อเหรอก็น่าจะเหมือนกับที่เที่ยวกลางคืนทั่วไปที่แบบว่าร้านโซนนี้มิกราคานี้อะไรอย่างเงี้ยอืขึ้นไปไหมมก็เหมือนถ้าที่ถามว่า1 แก้วก็1 ดื่มมาคิดง่ายๆแล้วกันจะกี่ร้อยก็ว่าไปอ๋อเหรอเออแสดงว่าหอะไรนั้นนึ่งชิงมีตั้งโหลชาก็นึงอ่ะเท่าที่ดูก็ประมาณโหลหนึ่งเออสิบอืมสิบหรือโหลเพราะว่า อ่ะมันคือด้วยความที่ดูเรื่องนี้เว้ยแล้วก็วันนั้นอ่ะนั่งเล่นติ๊กต็อกแล้วก็ถ่ายไปแล้วก็มีคนรีวิวแบบใบเสร็จที่ไปเบาร์โฮสอออะไรเงี้ยก็มีค่าอาหารค่าเครื่องดื่มแล้วก็มีค่าดิ้งก็เลยไม่รู้คืออันนี้ส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าไอ้ชิงช้าสวรรค์น่ะเขาจะไปคิดในค่าดิ้งหรือว่าเป็นค่าดื่มน้องอะไรเงี้ยค่าดิ้งเออค่าดื่มก็คือเอานั่นนั่นให้น้องไงนั่นจะเป็นค่าเครื่องดื่มออกก็คือสมมติว่าดิ่งละ100เอออืม เมื่อกี้100 ดิ่งก็โอ้ใช่ก็หมื่นก็เหมาไปแล้วก็คือบางทีอ่ะเข้าใจว่าไม่ใช่แค่คือพอละร้อยอ่ะแบบเหมือนกับน้องๆเชียร์เครื่องดื่มได้เชียร์อาหารได้ก็น่าจะได้แบบค่าคอมมิชชั่นจากตรงนั้นอีกมั้งไม่รู้เออ อันนี้ไม่รู้สมมุติถ้าน้องๆที่เอาใหม่นะก็คือสมมุติว่าอย่างเมื่อกี้ที่เป่ายิงฉุบอะอืมแล้วถ้าแพ้เราต้องดื่มสมมุติถ้าชนะแล้วคนมาดื่มอันนั้นเราได้ตังค์ไหมไม่รู้อันครับ นั้นอันนั้นคือเขาน่าจะไม่คืออันนั้นมันน่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่ซื้อมาเพื่อ เอเล่นเกอมแล้วเด็กเชีแต่ว่ายร์ให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจำได้อ๋อนะที่มายเห็นป่ะล่ะบอกว่ามายซื้อไปอืม100 ดื่มอืมอันนั้นน่ะอันนั้นคือให้เข้าเข้าอันนั้นเข้าคือให้เข้าตัวน้องเอออืมอ๋อหมายถึงว่าเครื่องดื่มจริงๆกับค่าดิ้งแยกกันอะไรอใชย่างนี้เออ่อ๋อตอนแรกฉันก็เข้าใจว่าแบบว่าเอ้ย100 ดื่มแสดงว่าเดี๋ยวต้องมี100 แก้วไว้อ๋อแบบให้กินไม่จริงคือคำว่า1 ดื่มมันหมายมันเหมือนใช้เป็นหน่วยอะใช้เป็นหน่วยในการแบบพรีเฟอร์ให้อะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นทิปนั่นแหละประมาณค่าทิปอะเนาะแต่ว่านับเป็นหน่วยไง1 ทิปก็1 ดื่มอะไรเงี้ยๆประโอ้มาณนั้นโหก็ไม่น่าแล้วแต่ล่ะ แล้วแต่ร้านเข้าใจแล้วว่าคนหมีบ้านมดเป็นแสขายบ้านนไปเพราะอะไร มีรถขายรถ คือโอ้ต้องคุมงบค่ะต้องคุมงบตัวเองดีโดยไม่เอาส่วนใหญ่จริงเจอแบบนั้นก็คุมไม่อยู่หรอกเออแล้วมาเจอแบบมีเสน่ห์แบบใยวายุอย่างเงี้ยแล้วอ้อนเก่งๆเนี่ยโอ้โหเราต้องเข้าใจกับว่าอันนี้ก็คือหนึ่งอาชีพที่เขาเองเขาก็ทำงานของเขา ๆแล้วเขาทำได้ใช่แต่ดีนะแล้วเขาจะบอกว่าทำได้ดีไงเก่งมากนะเขาแบบเออสามารถชักจูงได้แบบคือโห เอาจริงถ้าเป็นฉันก็คือเหมือนเจ๊คนแรกที่โดนโยนเข้าแท็กซี่ฟ้ากลับบ้านอะ ได้อย่างสมือภาพนะไม่ได้จับ ไปจับหัวใครก็ไม่รู้ ฉันชอบตรงนั้นมากเข้าใจเล่นน่ะเออก็ดีแล้วคือเราว่าอีพีเนี้ยที่เราเห็นชัดคือเรารู้สึกว่าตัวละครมันอินเทนชันโคตรชัดเลยอืมอืมคือเนาะคือมันชัดไปหมดเลยว่าวายุต้องคือเราว่าวันเนี้ยมันชัดตรงที่แบบเราเห็นว่าวายุต้องการอะไรอ่ะแล้วพออืมอินเทนชันของวายุมันชัดแต่มันแบบมันรู้สึกไปหมดเลยคือเหมือนที่เคยพูดครั้งที่แล้วอะว่าฉากบนเวทีอะ ถ้า intention ตัวละครไม่ชัด มันจะรู้สึกว่าก็แค่เป็นโชว์วาบหวิว อืมแต่พอืมอวันเนี้ย intention ตัวละครมันชัดว่าฉันจะต้องจะปาดเข้าถึงพี่นัทให้ได้ เออเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะยิ่ง
เล่นออกมาให้เรารู้สึกว่ามันทำทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรใช่ใช่อืมแล้วมันแต่เวลาเราชัดมากดูอะเราจะไม่ไปโฟกัสแบบสมมุติว่ามันเป็นฉากว่าบวิวเต้นถอดวาเสื้อบวิวเด้งซ้ายเด้งขวาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้โฟกัสเลยนะเราโฟกัสเราลุ้นไปก่อนว่าเฮ้ยจะเข้าถึงพี่นัทยังไงวะเฮ้ยจะโดสายนจับได้ตามาไหมไหมวะเขามองหรือเปล่าเอออะไรแบบเนี้ยแล้วว่ามีปัญหาอะไรอีกวะหรือชื่ออะไรนะที่จะเป็นเด็กของพี่นัทอยู่แล้วว่าจะมาขัดขวางไหมสนะอะไรกายเงี้ยสกายสสกากายยมันแบบมันลุ้นไปหมดมันแบบดีเนาะคือเนี่ยทำดีอ่ะภายใต้ซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวเหล่านี้แล้วมีการอิน o l v e เรื่องของการโชว์พวกนี้ออกมาแต่ว่าเขาทำให้เราที่เป็นคนดูอ่ะเห็นแค่เห็นการโชว์พวกเนี้ยเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของซีนแต่ไม่ใช่ได้เอามาเป็นเรื่องใหญ่ที่จะมาแบบดูแบบว่าอุ๊ยกรี๊ดอุ๊ยวีดวายไปกับความวาบหวิวนั้นแต่ว่าอืมเรากลับไปโฟกัส intention ของตัวละครมากใช่กว่าอืม อืม คือและที่ณจะเป็นตอนที่ดูแบบนี้ไม่ได้เลยนะอืมอะไรจ๊ะไม่จะบอกนะตอนที่ดูอะสิ่งที่เราลุ้นคือมึงจะตีกันไหมวะมึงเอปาดเขาแรงอขนาดเนี้ยเพราะว่าทางนู้นเขาก็มี intention ชัดคือสเอกายเองก็เล่นอออกมาว่า intention ชัดว่ามึงอย่าเอฉันอหูของฉันเออเอออันนี้กูก็จะปาดแล้วแบบมันก็ปาดแบบยิ่งทำให้ตะโกนเราด้วยนะเลยคือมันไม่ใช่แอบปาดนะอันนี้เออคือแบบเปิดใช่วอลกลางเวทีเลยนะเออแล้วเราจะอินไม่ได้ขนาดนี้เลยนะถ้าน้องๆเล่นไม่ได้ถึงอ่ะอือืมมอันนี้นางเล่นถึงทุกคนเลยอ่ะใช่เล่สีนถึงสีหน้าสายตามันสื่อมาหมดมันก็เลยแบบก็ดูจัลุ้นงหวะไปหมดไอ้นี่สิจังหวะที่ตอนแรกที่เก้าอี้เห็นบอกว่าตอนแรกมีแค่สกายคนเดียวอ่ะ อืมแล้วอยู่ดีๆก็บัมป์เข้าไปแล้วใส่เข้าไป2 ตัวแล้วบอกเฮ้ยแล้วสิ่งที่มันเก๋คือตัวละครไม่คีปออนเนี่ยใชมันไม่แบบ่สตันนิ่งอ่ะแล้วแม่งเพลย์ต่อได้ด้วยอ่ะถามว่าสเออกายรู้ไหมมันอินโฟสกายไว้ไปเลยมันรู้สเออกายรู้นะรู้เสายตาออมันบอกเลยว่าแบบเฮ้ยอะไรวะมึงเล่นมึงอะไรเงี้ยเล่นกูละ เออเมึงเล่นกูออละใช่แต่กูจะไปโวยวายก็ไม่ได้เดี๋ยวผิดโช อืว์มกูเล่นเออต่อเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งขนาดนั้นเจ๋งชอบเลยล่ะ อืมแต่ก็พอด้วยความที่แบบความเป็นเบอร์หนึ่งของสกายอ่ะนางก็ต้องได้พี่นัทไปแหละถูก แต่คือเยาวายุนางก็แบบ วอลเวร์จะบอกว่าชอบฉากนั้นฉากจิ้มแก้มเฮ้ย คือคือมันมีความซีริ้วสูงส่งมากเลยอ่ะมันเชิญบ้าไปชวนเราแล้วอ่ะบ้าไปแล้วคือการจะเล่นกับสายตากับกล้องยังไงวะอินเทนชันแม่งโคตรชัดเลยแล้วมึงต้องเสร็จกูมึงต้องหลงกูมึงต้องหลงกูอ่ะอืมแล้วมันออกมาได้อย่างนั้นนะมันเก่งเนอะมันชัดไปหมดเอาจริงคือเรื่องนี้มัเอนชัดไปอหมดคือเขาเล่าเรื่องมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ EP 1เลยด้วยซ้ำว่าวายุต้องเข้าฟิตเนสต้องดูแลตัวเองเพราะอืมต้องการใช้รูปร่างหน้าตาอืมคือเนี่ยทุกอย่างมันวางไว้หมดแล้วอ่ะเหมือนถูกกับอืมเขาเขาฝังหัวเราเอาไว้แล้วว่าวายุมันต้องใช้รูปร่างหน้าตาแล้วก็เสน่ห์ของมันอ่ะอืมใช่แล้วมันโคตรมีเสอืม น่ห์เลยเพราะฉะนั้นอ่ะพออยู่ในอยู่บนเวทีของเขาอ่ะเราอืมเลยรู้สึกว่าเนี่ยวายุกำลังใช้สิ่งนี้อยู่แล้วใช่ใช้ถึงถึงจริงจริงแล้วก็ต้องชมไปจนถึงการถ่ายทำด้วยเนาะถ่ายทำดีนะตัดต่อใดๆฉากที่ต้องการเน้นให้เห็นบรรยากาศเขาก็มุมอืมกว้างเห็นไหมฉากที่เน้นอย่างเช่นติดไอเนี้ยอืมเขาก็ โพ close สแคเลยบลงมาอืมให้เราแบบเหมือนเขาไดเ c กเราอ่ะได้ก็นอกจากคือสายตาไดเ c กซีที่เรารีส์ยังเป็นคนดูไดเ c กคนดูอีกอะว่าแบบมึงดูตรงนี้สิเฮ้ยมันต้องรู้สึกอย่างนี้นะอะไรแบบนี้อืมซีรีส์ทำงานทีนี้ทำงานมากวันนี้เอาจริงฉากที่ชอบอีกฉากหนึ่งคือไอฉากที่นางคุยกับพี่กิตอะที่วที่หลังอลแวร์ไปถามเรื่องโรสอะ อ่อ๋อามันเหมือนกับจะเป็นตัวละคือเนี่ยอินเทนชันของมันอะโคตรชัดเลยคือวายุเป็นตัวละคเออรที่ intention
เวลานางจะทำอะไรอ่ะนางเหมือนคือนางเป็นเด็กอายุ20 กว่าแล้วใช่ปะนางมหาลัอืยปีไหนมเองปีสามนะ มหาลัยที่สามนางเด็กนางอายุ20 กว่าแล้วนางเหมือนจะซับซ้อนนะแต่เราอีวัยที่ขนาดเนี้ยมันดูออกว่า intention ไม่มีมึงคืออะไรไงมันอ่ะ ชัดจะไปหา แล้วมันไม่แปลแล้วกเลยตัวที่คุณตำรวจเห็นไงตัวพี่กิตอ่ะพี่กิตเขาก็อายุเท่าไหร่แล้วทำงานเแล้วยออศขนาดนั้นแล้วพี่เอกิตเขาก็อรู้ ผ่านมาหมดแล้วเนอะแล้วรู้เขาเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนค่ะพี่กิตรู้นะเว้ยคือเราก็สังเกตได้ว่าพี่กิตรู้ว่าเยวายุอ่ะประชดอ๋อประชันละครหลอกถาม เออคือนางอ่ะพยายามจะพิสูจน์สมมติฐานเพราะว่านางอ่ะเข็นโรสไว้นางก็ไปสืบใช่ไหมแล้วนางมาคุยกับไทยปะแล้วเอไทยบอกว่าไปอคบหญิงบังหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอออืนางก็คิดมไปแล้วว่ามันต้องใช่แน่ๆอะคำว่าโสดที่ตะโกนออกจากปากมาแล้วดูหน้ารีแอคที่รับสิอีฮาพี่กิตโอ้ยพี่กิตเลยพูดอ่ะอยากรู้ใช่ไหมอ่ะบอก เออแล้วดูหน้าสิดูสีหน้าคือขอบอกเลยค่ะมึงแรดมากค่ะ หน้าตกเนาะฉากนั้นนะมันแบบโอ้โหถ้าเป็นเพื่อนนะมันมันอืจะด่า ม แต่ฉันชอบตั้งแต่ฉากก่อนหน้าแล้วนะที่นาคืองอยู่ในห้องซ้อมอ่ะอ่าฮะโอ้ยฉากห้องซ้อมเนี่ยชอบตั้งแต่ซ้อมเลยอ่ะซ้อมมาแล้วนางจะมีท่าต่อสู้ได้นู่นนี่นั่นอืมแล้วก็มานั่งคุยกันอืม สเปคแบบไหนอ่ะ เหลืออ้าวเหลือแค่พูดชื่อค่ะสาว เออ แล้วก็พอบอกว่าแต่ผมเหรอนางคืออาการนะแบบไม่ไม่แล้วหน้าเป็นอ่ะ แดงหูแดงคือแบบมันไปจริงอ่ะบ้าไปแล้ว คือมันน่ารักเนาะคือมันเป็นเด็กที่แบบพออยู่บนเวทีของมันเองอะอยู่ในบาร์ของมันเอออะมันก็จะเป็นอีกมันหนึ่งคาแรคเตอร์มันมันคุมได้หมดนะเออแต่พออยู่นอกสเตจของตัวเองอะมันเป็นเด็กที่มันเสียทำอะไรจริตไม่ได้เลยอะ คือ มันแล้วโดยเฉพาะมันแพ้ฉากทุกอย่าง ในในห้องน้ำอ่ะ อืม แล้วผู้หมวดล้วงเข้าไปเราดูนะนางคือนางคิดไปกันอุ๊ยทำไรอ่ะตสิ่งลกอะที่สิ่งชอบสิ่งฉากนั้นที่เราเห็นนะว่าไอการเล่นแล้วมันบียอนคือไอการที่หูแดงหน้าแดงเฮ้ยต่อให้เป็นคือโดยปกติโดยปกมันแดงติเราเห็นเอฟเฟกต์มันเห็นว่าแดงเอฟเฟกต์แต่เออแต่อันเนี้ยมันเล่นมันแดงเออ มันอืเล่นให้มรู้สึกว่ามันเขินเออซึ่งโดยปกติอะเรารู้ว่าการเล่นหูแดงอะไม่ง่ายนะอืม อืคือโดยปกติมเรารู้ว่าเขินนะมันจะไปออกที่หน้าหมดแต่ไม่ได้ออกหูแต่อันเนี้ยมันไปยันหูอะแปลว่ามันต้องทำให้รู้สึกได้เลเวลไหนคือไม่รู้ว่าแดงจริงจนพี่อัพอิมพอไว้มาให้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ เป็นไปได้นะเป็นก็ไม่ไปได้ไหมแน่นะว่านางแดงจริง เออแล้วก็ยิงใส่มาเลยก็เลยบิดต่อเลย ก็เลยแดงหนักเลยทีนี้เขินไปอีกอย่างนี้อืมน่ารักนางเล่นดีอ่ะมีเสน่ห์มากเลยอ่ะอือืมมากเลยเล่นธรรมชาติมากด้วยหนึ่งแล้วก็ทุกการขยับร่างกายทุกการมองสายตาคนนี้มีเสน่ห์มากน้องภูมิน้องภูมิครบคุณเลิศมีเสน่ห์เรื่องในการพูดด้วยน้ำเสียงด้วยท่าทางของเขาทุ้มอ่ะมันออกมาจากตัวอืมอืมอืมคือเคยเห็นน้องผ่านแบบเรื่องเก่ามาด้วยก็แบบเป็นคนที่น่ามองจริงๆเนาะ yes อืมน่ามองมากน่ามองน่าดูอืมน่าฟังอะไรเงี้ยดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะดีแล้ววันนี้ก็คืออะไรนะจิจิสึเหรอเออมันจูจูสึ คล้ายๆคคือล้ายๆกับคือเทควันโดใช่ไหมมันก็ไม่ได้คล้ายขนาดไหนก็เหมือนเป็นส่วนผสมละกันอืมอืมใช่ก็เป็นส่วนผสมยูโดใดๆอย่างเงี้ยศิลปะอืการป้องมกันตัวหนึ่งแขนงแล้วเขามีท่านี้ด้วยเหรอคะ เข้าใจว่าถ้าเท่าที่เคยเห็นมันจะเป็นคล้ายๆกับท่าหนึ่งของยูโดที่เวลาแบบมีการเขาเรียกว่าท่ารัดใดๆอย่างนี้มันก็จะมีท่าหลายแบบหนึ่งนั้นก็อาจจะมีแบบจับสายรัดแล้วก็ดึงอ๋อจับสายรัดจับสายแต่รัดแล้วพอดีอันนี้ดึงแล้วก็ทำอันนี้ม้วนพอดีจับล็อก ไปต่ำไปนิดนึงแต่นี่เอคืออดังไม่ที่นั่น ถึงไม่ถึงอะ มืออ๋อติดสั้นเหรอกล้ามอยู่โอ้ฉันคิดไปไกลแต่คือแล้วนะ
แต่คือตอนฉากซ้อมนั้นน่ะอือหือพี่กิตใช้หน้าที่ในทางที่ชอบเอาจริงๆแต่ละท่าที่พี่กิตเลือกมาเนี่ยพี่กิตคิดแล้ว ก็คือท่ากระทืบนั่นเอง ไม่ใช่จนบางทีมันน้องเองเอเบาได้เบาอพี่กิตคิดดูสิเอต้องเอาไอซ์อแพ็กมาประคบตลอดเวลาแล้วพี่กิตเตะอะไรน้องขนาดนั้น เออแต่เหมือนโกรธเหมือนเกลียดกันมาก่อนโอ้โหแล้วปีนตัวขึ้นไปเอาคานล็อกฟาดมนลงอื้อหืสนุกนะเเฮ้ยฉากออนั้นแบบสนุกอะสองคนเล่นกันสนุกมากเลยอะจริงแล้วแล้วคนดูสนุกตามเออตัดต่อดีด้วยด้วยหนึ่เองอมุมกล้องสวยแล้วพอมันเล่นดูแล้วไม่ตะจริงอะขัดตะขวงพอเล่นจริงเราไม่ได้เล่นแบบแค่ท่าสองท่าคือเล่นเยอะอะแล้วมันแบบเล่นมันเยอะมันสนุกอะมันแล้วไม่ได้เล่นแบบไม่เหแค่เซตยาะแหยะอืไม่มได้เซตมาเพื่อหนึ่งสองจบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแล้วถ้าคอนติเนียใช่แล้วถ้าคือดูเรารู้เลยว่าผ่านการฝึกมาอืมแต่ฉันงงมากเยวายุนั่งไปฝึกมาตอนไหน เพราะว่าถ้าพวกเนี้ยถ้าไม่ฝึกอะทำไม่ได้แบบนี้ หมายถึงว่าลมไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมล้มไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ถ้าการล็อกใดๆมันจะไม่ได้อย่างนี้อืก็ต้องมีโคอันนี้คือชชิ่งแหละผ่านการฝึกมาแล้วก็ต้องมีก็ต้องโคชชิ่งเกฝึกแหละ่งๆแหละอืมถูกไหมล่ะก็พี่ไม่ตัวกิตไงตัวของภูมิอ๋ออันนั้นอ่ะเข้าใจได้ว่ามีการแบบฝึกมาแล้วไงเพราะว่ามันต้องเซฟเวลาอืมทำมันต้องเซฟตัวเองต้องเป็นอืแต่ว่าพอมามเป็นพูดถึงตัวละครปุ๊บใหญ่วายุนางไม่น่าจะเคยฝึกอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรอเขาใช้ย่างเงี้ย บอดี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการใดๆบ้างอย่าคิดว่าเขาไม่ได้เทรนเอาตอนนางหลับฝันนั้นยังสู้เก่งเลเออย เห็นปะล่ะ โอ้โหแอคกระชั่นใบองดๆท่าสวยโอ้โหนะเว้ยคือถ้าไม่ฝันฉันจะมอบรางวัล Cake of the Year แล้วค่ะดูแลก็ดีปกป้องผู้ชายได้อีก เออเลิศจริงจริงนี่แหละอันดับหนึ่งของประเทศไทยเราไม่ต้องให้ผู้ชายปกป้องเราลูกเราปกป้องผู้ชายได้ ของผู้ชายตรงนี้แหละด้วยเออซึ่งถามว่าผู้ชายเป็นแต่อะไรผู้ชายเป็นตำรวจค่ะ ถูกถึงแม้ว่าจะปกป้องผู้ชายได้ยังไงก็มีฉากที่โดนปกป้องเหมือนกันคือวันเนี้ยมันก็แบบทุกอย่างมันประดังประเดแม้แต่เอาโรลเลอร์โคจริงๆคือสเตอร์เลยตอนแรกอะกำลังจะทักแล้วแหละว่าสิงโตดูแบบทำไมไม่พูดวะแต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับแบ็กกราวด์ตัวละครน่ะอาจจะแบบตอนนั้นก็คือในหัวคือหลงลืมไปว่าเอ๊ะสิงโตมันกี่ขวบวะเอออืแต่ก็เดิมนได้แล้วนี่หว่าแปรงฟันได้ทำไมไม่พูดวะคือในหัเอวกำลัองประมวลอยู่จนกระทั่งแบบอ๋อเออมีปัญหาเรื่องพัฒนาการจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรวะปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมาจากข้างในตัวเด็กอะแต่อันนี้มันคือปัญหาที่เกิดจาก พัฒนา environment การจากสภาสิ่งแวดล้อพแวดล้อมมแล้วมันก็มักจะเกิดขึ้นกับครอบครัวที่มีเศรษฐสถานะแบบนี้อะ อืมคือเด็กถูกทิ้งเนาะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัววันนี้คือวายุออกไปหางานทำงานถูกทิ้งไว้กับยายซึ่งไม่ได้ใส่ใจเพราะฉะนั้นเลี้ยงเด็กกับของหวานและเชื่อมากๆว่าน่าจะทิ้งไว้กับหน้าจอด้วยซ้ำอ่ะก็ถูกอีกถูกป่ะไม่ก็จะงั้นเด็กไม่มีอะไรไม่นิ่งเออแล้วก็ไม่พูดคือเด็กไม่มีอินเทอร์แลกกับมนุษย์อ่ะคือดูอืทรงแล้วไม่มใช่เป็นเด็กที่มีอินเทอร์แลกอ่ะไม่ได้ถูกสอนใช่ให้พูดอ่ะ เออคือต่อให้ไม่ได้เลี้ยงด้วยหน้าจอแต่ว่าการที่ยายทิ้งให้อยู่คนเดียวนั่งกินของหวานไปเรื่อยๆเด็กมันก็ไม่ได้ฝึกพูดปะถูกอืมอืมแล้วมันก็ไม่ได้เชื่อว่าหนึ่งคือมันก็ไม่ได้ถูกให้ดูอะไรด้วยเพราะว่าถ้าอืไม่งั้นน่ะมมันยังได้ยินเสียงมันจะมีการได้ไงอืมเพื่อจะเรียนอาจจะทิ้งแบบเสียงตากับของเล่นมเฉยเพอืราะฉะนั้นการที่อยู่ม กับของเล่นมันก็จะต้องไม่มีพัฒนาการแล้วเนี่ยคือถ้าวันเนี้ยเด็กคนเนี้ยไม่ได้ถูกดูแลโดยพี่กฤษอะปัญหาที่ตามมาคืออะไรเพราะเด็กไม่พูดเด็กพัฒนาการช้าสิ่งที่ตามมาคือ IQ ต่ำพอ IQ ไม่ได้มีปัญหา EQ อีกมันก็จะเป็นปัญหาเป็นไซให้เด็กคนเนี้ยเคิลน่ะเป็นปัญหาสังคมต่อไปเรื่อยๆอะๆอืมพอ IQ ไม่ได้ EQ ไม่ได้ทำงานอะไรเรียนหนังสือไม่ได้มันก็แบบหลุดออกจากระบบเนี่ยมันหงุดหงิดอะเป็นปัญหาพอพูดแล้ว โครงสร้าง
พอพูดแล้วเนี่ยมันไม่ก็หงุดหงิดอ่ะไม่ใช่แต่พอเห็นไหมล่ะแต่สุดท้ายแล้วก็มีคนเข้ามาช้อนคดีอืมรวยคือเป็นด้วยโชคดีเป็นโชคดีของเด็กมันแต่หมายถึงโอ้ว่าเรากำลังมองทางโครงสร้างเนาะว่าถ้าในสังคมแบบสิ่งนี้ที่อ่ะแล้ว จะต้องพูดเหมือนเดิมคือการุณามีลูกเมื่อพร้อมถ้ามึงคิดว่ามึงพร้อมแต่ในความคนอื่นเขามองมึงไม่พร้อมอย่าเสือกมีออกมาแล้วเป็นภาระเพราะมึงไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้วก็ต้องเนี่ยมาเจอเนาะอะไรแบบเนี้ยแต่วันเนี้ยโอเคเราเป็นโชคดีของเด็กมันแล้วกันถูกต้องที่วันนี้มีคนดีเทคเห็นเออคือใช่ต่อเราก็ให้ถ้าวันเนี้ยมีคนดีเทคเห็นแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้มีทุนทรัพย์อยู่ดีอ่ะถูก มันก็ไม่คือได้อยู่ดีมันป่ะคือความประจวบเหมาะเราต้องบอกอย่างอืนี้เพราะถ้าไม่มงั้นมาคือคือปัญหาพวกเนี้ยมันไม่มีช็อตคัทอะแล้วอืมันไม่มียามกินแล้วมันหายแต่มันมีการแต่ต้องการลงเวลาและคนดูแลซึ่งใช่แล้ว ถ้าไม่มีทุนทรัพย์มันคือเป็นไปไม่ได้เลยเป็นศูนย์คือโอ้โหเอาจริงๆนะถ้าเป็นชีวิตจริงนะเด็กคนเนี้ยไม่รู้จะมีอายุยืนได้แค่ไหนเพราะดูดิให้กินอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทั้เองวันยังไม่อได้แปรงฟันเลยอ่ะคือ malnutrition hygienic ศูนย์อ่ะ เออ แต่สุดเดี๋ยวนะท้ายถ้าพอเป็นภาพนี้ไปได้ไปเรียนถ้าเป็นภาพจริงเดี๋ยวก็ป่วยเด็กคนเนี้ยอืมเอาจริง อืมแต่นี้ยังโชคดีได้ไปเรียนไงได้ไปเรีคุณมัดยนได้เข้าได้ไปอยู่เดย์แคถูกดูแลร์โดยผู้เชี่ยวชาญ เออตอนท้ายพูดป๊าป๋าได้แล้วนะเห็อืนปะมอืมเอน่ะอนางก็พูดป๊าป๊าอยู่นะแต่ว่าตอนท้ายน่าจะชัดขึ้นคิดว่าน่าจะสื่อสารได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเชื่อว่าถ้าซีรีส์ทำถึงหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าหลังจากนี้ไปแล้วตัวของสิงโตอ่ะมันพูดเป็นประโยคได้มันจะมีพัฒนาเรียกน้ำตาการมันจะเรานะคะ อืแล้วมแล้วชอบอย่างหนึ่งคือซีรีส์ลงรายละเอียดดีมากจริงๆแล้วก็ตอนไปรับสิงโตที่โรงเรียนอ่ะแล้วแบบเล่นมาคือเล่นจนหัวเปียกก็คือเด็กหัวเปียกต้องหัวเปียกแบบนี้ไม่ใช่เอาน้ำราดด้วยนะแต่รู้ เอเลยว่าเด็กหัวอเปียกแบบมึงไปวิ่งมาจนหัวแบบเนี้ยหัวแฉะอะคือดีเทควรลเรีบล็กๆตรงควรรีบเนี้ยแบบเฮ้ยอืคือจริงมๆไปรับเด็กอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบหัวเปียกมาก็ได้แบบให้รู้ไปเลยว่าตรงเนี้ยมันเปียก อืมคือเอามารับเฉยๆก็พากลับบ้านเหมือนกับคุณครูให้รอแล้วก็กลับแต่เปล่านี่คือไปเล่นมีแอคทิวิตี้ใดๆแล้วแบบเรารู้สึกได้แล้วมันเป๊ะมากเพราะเราเห็นหลานเราก็มันเนี่ยมึงเปียกโอ้โหเมืองเล่นมาซะเต็มที่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยอืมอืเมออดีชอดีแล้วก็ บชอบดีเทลดีมากฉากของคุณป้าในชุมชนเนาะที่รับเลี้ยงเด็กซึ่งอืมมันมีจริงๆเนาะภาพแบบอืมเนี้ยคือมันคือภาพที่โคตรจริงเลยแต่อืยังเรายังบมอกในตอนรีแอคเลยนะว่าจังหวะคือรับเขาจ้างจริงแต่มันมีความเอ็นดูจริงอืมๆมันไม่ใช่ถูกรับจ้างแบบเอามาก็เหมือนกับเอามาก็มาอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยแบบ เขามีการโนมีติสให้ความเอ็นดูเห็นนะเอออะไรอย่างเงี้ยอืมอืมชอบชอบแล้วก็ปัญหาสังคมแหละสุดท้ายมันก็กลับมาลงหัวใหม่กับ แม่เหรอแม่มาลงที่วายุในโชคร้ายมีโชคดีในโชคดีมีโชคร้ายมันคือจังหวะถูกชีวิตของวายุที่ต้องเจอแต่ว่าไม่แปลกเลยที่เด็กผู้ชายตัวขนาดนี้จะนั่งร้องไห้มันอายุ20กว่าเองแล้วดูปัญหาที่มันเจอดิอืมมันมันมันหนักต้องเลี้ยงมันหนักอ่ะมากเข้าใจได้เลี้ยงหลานเลี้ยงแม่แล้วมาให้เลี้ยงผัวใหม่แม่อีกนี่ไม่ไหวนะมันเหนื่อยทั้งกายและใจจริงๆเนาะอืมคือเราเห็นวาคือเรายุร้องไห้2 รอบเนาะวันเนี้ยคือตอนที่อุ้มสิงโตมากับอืมตอนหลังอะ ตอนจบคือเราเลยรู้สึกว่าคือตัวแบบตัวใหญ่ขนาดเนี้ยแต่คือใจมันนิดเดียวเองอ่ะมันแค่นั้นแหละไม่มันเหนื่อยมันน่าอืคือมคือเรานึกสภาพแล้วถามว่าถ้าเราเป็นวายุทำไงวะคิดไม่ออกเหมือนกันนะก็ทำอย่างนี้แหละทำเหมือนวายุนั่นแหละคือหนึ่งวายุเป็นเด็กรักดีเด็กรักเอเรียนผมมีอความสุขที่สุดตอนผมเรียนหนังสือเออมันคือสวรรค์ส่งเด็กคนนี้มาจริงๆนะเอออืมอืมเพราะถ้าวายุสุดท้ายคือมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องสู้อ่ะคือถ้าวายุจริงๆถ้าวายุไม่ใช่เด็กรักดีอ่ะมันไม่เอจำเป็นจะอต้องแบกภาระหลานคนไม่แบนี้ด้วยซ้ก็คือก็จะไม่ต่างอะไรกับพี่สาวไงำอืมก็ทิ้งไว้ก็แค่นั้นจบก็แล้วเราจบแล้วอะ ก็ไม่รู้ว่า วายุเองจะหันเข้าหายาเสพติดหรือเปล่านึกออกปะเพราะ
ชุมชนตรงนั้นที่อยู่คือมันแบบมานั้นง่ายมันก็ไปต่อได้ก็อืไปได้มก็ใช้ชีวิตต่อไปวันๆมันไม่มีจุดประสงค์อะไรมันไม่มีเป้าหมายอะไรแล้วทำไมต้องอะไรคือวงจรมันจะเป็นยุงไงใช่พอเข้าเข้าแต่วันเนี้ย หลูมนี้มันก็ไปอย่างนั้นอืมเด็กรักดีความมีความคิดที่ดีอะไรเงี้ยอืมแล้วก็เผอิญมาเจอเนาะมาเจอพิกฤตในจังหวะที่แบบดีอ่ะเอางี้ดีกว่าต้องการถูกเวลาพอดีมันต้องกาอืมรพอดีมีคนอืมยื่นมือเข้ามาในจังหวะที่เขาต้องการอืมอืมมันพก็เลยอดีเลยเออคือพอเห็นจะอย่างเงี้ยไม่รู้ตอนจบแลนจบตอนก่อนจบเนี่ยมันจากเขาเรียกอะไรดีอ่ะมันเริ่มเป็นผู้มีพระคุณอีกส่วนหนึ่งแล้วอะดอืม ราม่ามันจะลากไปอีกไหนได้อีกหลายทางเลยนะเอาจริงคือเราว่าวันนี้มันมีอีกองค์ประกอบที่ซ้อนเข้ามาในความรู้สึกไว้ยคือ EP ก่อนเนี่ยคือเราจะแบบแบบเอาใจไปผูกกับวายุเยอะมากเนาะอืมจน EP ที่แล้วจนมาถึง EP นี้อ่ะเราอ่ะมักจะรู้สึกตามพี่กิตไปด้วยอ่ะอืม คือพี่กิตรู้สึกยังไงสงสารวายุยังไงเรารู้สึกแบบเดียวกับพี่กิตเลยอ่ะ คือเหมือนพี่กิจก็เป็น yes อีกกล้องหนึ่งอะที่แบบคใช่อยตามชีวิตวายุให้เราดูใช่อืมเออแล้วพอแบบเราเห็นพี่กิจเหี่ยวไปด้วยอะอืมเราก็เหี่ยวตามมาแบบโอ้ยแบบสงสารมันน่าแล้วคือถ้าเราเป็นคือพี่กิจเราก็ต้องทำแบบนั้นคือลองนึกสจริงภาพนะแบบว่าจังหวะที่กูกำลังอยู่ในกลางคลามซีนเนี่ยแมสเสจเด้งอ่ะคำถามคือมันคือถ้ายังอยู่กลางทางอยู่ก็ยังดีที่มันยังมีไทม์ไลน์พอให้ให้มันมีรูมอืมนึกออกปะคือคือมันดีนะเพราะว่าจากตอนที่ส่งเมสเสจไปจนกระทั่งมาเจอตรงสนามเด็กเล่นน่ะมันน่าจะเทคไทม์ประมาณหนึ่งพี่ใช่กฤษน่าจะใช่เคลียร์งานแล้วคิดเอว่าอืมออืมอืมคือมันยังไม่ได้ให้แบบว่าเลวร้ายขนาดที่แบบไม่ได้ครับหรืออะไรอืม ก็แล้วแต่มันจะไม่มีคนช้อนเลยยิ่งแบบดิ่งดาวเข้าไปหนักกว่าเดิมอะ โหเคยคิดดูนะถ้าแบบดึกนั่งยุงกัดอย่างเงี้ยโอ้โหเออมันจะเหงากว่านี้อีกนะเออมันจะโหดร้ายมากไงแต่เนี่ยจังหวะดีก็โอเคแล้ว คือแค่นี้แล้วเราก็ดิ่งแล้วแล้วเขาไม่ให้ดิ่งคือมากไงคือฉันว่าการวางฉากเนี้ยไทามมิ่งเนี้ยมันเป็นไทามมิ่งที่อิมแพกต่อความรู้สึกคนดูด้วยถ้าอืมืมดกว่านี้มันจะเหงา เออการมาของพี่กฤษมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยแสงมันกำลังอุ่นเพราะฉะนั้นการมาของพี่กฤษมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออลูกกูพระเอรอดละกพระเอกพระเอขี่ม้ากขาวไงอืมมันเราไม่ได้รู้สึกว่าวายุถูกทอดทิ้งนานเกินไปอ่ะแล้วใจเราที่มันไปผูกกับตัวละครแล้วอ่ะมันเลยรู้สึกดีใช่อืเรามยิ่งบอกว่าเดี๋ยวผมจะดูแลคุณนะเดี๋ยวผมจะดูแต่อะไรนะเขาใจว่าผมดูแลปะทั้งสองจะดูแลใช่ทั้งคู่ดูแลเอทั้งสองงอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เชียร์เนาะเชียร์ให้ไปเลยเอาไปเลย2 คนไปแค่2 คนนี่แหละ ใช่ ในเมื่อบ้านไม่ใช่เซฟโซนก็ไม่ต้องอยู่แล้วจะมาเป็นเด็กดีไงนึกออกไหมวายุใชเป็นเด็กดีเดี๋ยวพ่ใช่ไง อยก็ต้องกลับมาดูแลแม่มันเชื่อเธอะแต่แบบแม่ก็ต้องมาสร้างเรื่องให้อีกแต่แม่ก็จะต้องคือถ้าจะไปมันก็ต้องสร้างบทเรียนให้แม่หน่อยอ่ะอืมมือหนึ่งปั่นสล็อตแล้วก็อีกมือหนึ่งเปย์ผู้ชายมันใช่เหรอวะ ซีรีส์ก็ปั้นตัวแม่ให้แบบโอ้โห ผมบอก ครบเลยนะว่าอะเอาจริงผมบอกเลยว่าแบบอย่ามีเลย ๆมีแม่เมื่อพร้อมอะคือเออเข้าใจอาว่ารมณ์แล้วแบบเหี้ยมึงต้องแบบ ทำให้แม่เหี้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอ ได้ไหมมันน่าหงุดหงิดอะคือเห็นตัวละครนี้แล้วมันแบบเอออะไรวันนี้ คือไม่ต้องอันนี้ก็เข้าใจในเจ๊จุ๋มว่ามึงไม่ต้องกลับมึงไปเถอะบ้านมึงต้องกลับมึงกูไม่อยากเห็นนะเอาจริงแค่เออ เห็นแม่ก็รำคาญแบบว่าตีนยันออกไปก่อนได้ไหมอ่ะเอาจริงคือแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ยคือหันซ้ายไปเจอแม่หันขวาเจอพี่กิตไปกับพี่กิตลูกเอาจริงเอแน่อนอนเราคือเราเห็นปลายทางแล้วพอไปกับพิกิจนะโอ้โหอยู่บ้านสุขสบายไปทำงานกับพี่เขานะแล้วแต่ว่าก็หลานก็มีคนเลี้ยงดีๆอ่ะอืมไปเถอะไป
เถอะไม่ลูกต้องกลับมาเสียใจด้วยอ่ะๆเดี๋ยวเรื่องครอบครัวพี่กิจเดี๋ยวพี่กิจเคลียร์เองเออเราเอาความน่ารักเข้าสู้เราเทคแคร์พ่อเขาแม่เขาเดี๋ยวเขารักเองเออจริงเดี๋ยวให้โรสช่วยไม่เป็นไรลูกเชื่อป้าถูกอ่าไหม ไหนๆพอพูดถึงโน้ตคือแค่มาแค่นั้นนะยังกลิบเลยยิ้มเลยเนอะยังเออกลิบเอาจริงเลยวันนี้ถ้าไม่มีฉากเจ๋งโรสนะมันจะมันจะอย่างเงี้ย เออคือพอรถมาแล้วว่ามันตัดขมตัดเลี่ยนตัดเปรี้ยวบางอย่างได้อะรีอืเซ็ตใหม่มอืมเนาะมันมีจังหวะให้เราเบรกเรื่องราวเออชอบตัวละครนี้มากน้คือแบบองเล่นดีด้วยแล้วบุคลิกตัวละครมันดีครับปั้นตัวละมันครมาดีชัดอ่ะเป็น supporting role ที่เลิศเอออืมคือแบบโดยปกอืมติถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นตัวละครท็อกซิกคือคือตัวละครตัวเนี้ยเอาจริงนะถ้าว่าถ้าเล่นไม่ถึงมันเป็นตัวละครที่ไม่มีก็ได้ เออเราว่าซีรีส์สมัยเนี้ยไม่ต้องเล่าทุกเรื่องไม่ต้องอืมมีคนมาชี้นำเราว่าตอนเนี้ยมึงชอบเขาใช่ไหมไม่ต้องเออคนดูออกแต่พอเล่นถึงอืแล้วเป็นมตัวละครที่มาขยี้อันเนี้ยมันไม่ใช่ตัวละครที่มาชี้นำคนดูเนาะแต่ถูกมันยิ่งมาเป็นตัวขยี้แล้วอยู่ข้างคนดูว่าที่คนดูคิดตัวถูกละครแล้วก็คิดเหมือนกันเออ อันนี้แหละมันเลยแบบถูกต้องถูกที่ถูกเวลาเลิศ แต่ก็นะอ่ะเนอะคืออยากรู้ว่าพี่กิจเขาอยู่บ้านไม่ใช่เหรอวะอยู่บ้านแล้วจะเอาวายุไปอยู่ยังไงอะก็เช่าหออาจเช่าใจะมีคอนโดดๆใช่ก็เออเอามีตังค์อะนะเออมันแค่อืมนี้เองใช่เฝ้าคอนโดไปเอเขามีตังอค์เหรอเขามีเรือนหอเหรอ หยุดค่ะใจเออเย็นเนอค่ะมีคนคิดไปก่อนแล้วค่ะชุดขาวมีผ้าคลุมหน้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝันถึงงานแต่งงานของเราเวอร์เออชุดขาวแค่เขาบอกว่าเขาวงดาโสดบีไอเอลแล้ว แค่เขาบอกเขาโสดเราก็เก็บไปฝันถูก ปากจู่อยู่อย่างนั้น นั่งไถโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เปิดไอจีใหม่ แล้วเปิดไอจีใหม่จะชื่อว่าอะไรนะสปายปะเอออะไรสคุณปายหนึ่งมองไม่เห็นอะไรสักอย่างอ่ะกูจะบ้าตายชื่อไอจีหนูเนี่ยลูกไม่มีความ ก็เอาจริงๆนะด้วยเลเยอร์เขาจริงๆไม่มีอะไรเลยไงอืด้วยม เลเยอร์ด้วยเลเยอร์ไม่มีอะไรเลยแล้วมันถึงออกมาเป็นลักษณะของตัวละครจริงๆไงว่าแบบเขามีเลเยอร์ของความคิดอยู่ประมาณเนี้ยแล้วมันไม่ได้คือมีอะไรลึกเลยแล้วการตั้งไม่ชื่อไอแปลกใจค่ะจีคือเออช่วงนี้มันโฟกัสอะไรมันเอก็ตั้งออันนั้นแหละเอออันนี้คือตัวละครที่แบบไม่ได้มีชั้นไม่ได้ไม่มีลึกไม่มีตื้นลึกอ่ะมันอย่างเงี้ยมันเป็นคนอย่างเงี้ยอินเทนชันมันชัดเออเพราะนะคะฉันไม่แปลกใจอ่ะค่ะในเมื่อคุณพี่ตำรวจของอีฉันก็ตะโกนอ๋ตะโกนอ นอกเครื่องแบบอะเหรอบุกโรงแรมตะโกนมากถ้าเป็นฉันเป็นพนักงานอยู่ฉันก็รู้ว่าตำรวจมาค่ะทุกคนคะแล้วยิ่งถ้าพนักงานเป็นสายของเชนด้วยก็จบไปค่ะเรียบร้อยเออสงสัยสรุปอันเนี้ว่ายคือนัดโดนจับแล้วจริงใช่ไหมใช่วายุของป้าปลอดภัยแล้วไม่ใช่ไหมเออปยังลอดภัยไม่ไม่รู้ไม่ต้องไปเล่นยาแล้วใช่ไหมยังไม่รู้เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าเวลามาอย่างเงี้ยเชื่อเถอะว่ามันไม่ไม่โดนบล็อกเข้าไปง่ายๆหรอกก็คือสงสัยเหมือนกันว่าตอนแรกคิดว่าการบุกเข้าไปจะเป็นวันที่มีปาร์ตี้อืมโนแต่ว่าแต่อันนั้นนี่คืออะไรคือรู้อยู่แล้วไงเขาเข้าไปก่อนหาเบาะแสได้เพราะจากเข้าไปเฟซก่อนนั่นไงก็คือพหรือว่าอนั้นวันนั้นคือมาก็เลยวันที่มีสามารถปาร์ตี้ยังคือเอาจริงๆนะยังส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะอยากจับเชนเว้ยใช่แต่คืออันนี้ได้เบาะแสคือเป็นแบบนัดมาก่อนก็เลยก็ค่อยๆสาว อืมเอาทีละตัวทีละตัวทีละตัวให้ถึงต้นตอซึ่งคิดว่าเชนน่าจะจับยากอืมก็อืมันแล้วก็ตอนนั้นมามแล้วทีหนึ่งก็ไม่ได้อะไรไงแสดงว่าฉันดูผิดใช่ไหมว่าคือคนที่อยู่ในจอก็คือไม่ใช่ชื่ออะไรนะการมายใครไม่นะไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มายเนาะไม่ใช่ไม่ใช่อืมสงสารมายนะ100 ดื่ม
วายุไม่สนใจเลย ไม่เป็นไรหรอกคือถ้าใส่ตัวละครนี้มานะแสดงว่าเดี๋ยวต้องเอาวันนี้เป็นม่าซ้อนเข้าไปอีกเชื่อฉันเถอะก็คือต้องเป็นคนที่มาช้อนตอนที่มีปัญหากับผู้หมวดแล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นปัญหาดราม่ามหาลัยหรอไม่แน่เพราะว่าจำได้ว่า EP 1คือจำได้แบบเดี๋ยวมึงจะต้องสนใจกูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยซัมติงมาดีไหมมาดีแหละคือคือมาคือมาอารมณ์อยากได้ชอบเอออะไรใช่อย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ได้ว่าอดีตแล้วมันคือแค่ไหนอาจเจตจะเป็นเพราะลองนายังไงอาจจะเป็นเพพระลองราะลองที่พระลองป้ารักเกาหลีก็ได้เอาอีกแล้วป้าเจ้าอีกแล้วเหรอรวยอ่ะ แต่เขาปกป้องเราด้วยเนาะ หล่อรวยแล้วปกป้องอ่ะโอเคอืแพ้อะมคือฉากนั้นนะป้ากับเจ๊จะฉากที่เขาแย่งกันเหรอลงไปช้อนขึ้นมาแล้วผมดื่มเองผมเรียกว่าอายุพันชิงช้าสวรรค์เลยค่ะ ผมยาวลงชิงช้าสวรรค์เลยฉากนั้นน่ะเออสวยสวยผู้ชายปกป้องเฮ้ยเอาไงดีอะนะเนาะก็ไม่ก็อีพีหน้าเราก็เราก็ว่ากันว่าเราก็แล้วกันว่าเก็บมาไว้อีพีหน้ากับตัวเราเนาะตกลงป้าไม่กับเจ๊เราต้องดูใครจะเอาลาดราวก่อนป้าว่าป้าต้องดูลาดราวก่อนป้าอย่าว่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเหรอเราไม่รู้ว่ามายอยู่แก๊งเดียวกับพี่นัทหรือเปล่าไม่น่าแต่เขาหล่อแต่เขาหล่อแล้วรวยแล้วเขาเปย์โอเคจบป้าผ่านเอาไปเลยเจ๊สลีเปคเลิศลาดีนะป้าไปก่อนสเปคเจ๊ลีลาหล่อป้าเอาไปเลยหล่อรวยเปย์เลิศนี่ล่ะ เอต้องดูอไม่ที่ต้องดูก่อนเพราะอะไรฉันกลัว กลัวทำไมแค่กลัวทำไมฉากเจ๊พี่นัทที่แบบว่าโอ้มีการแบบนู่นนี่เข้าไปในอะไรนะบุกจับกุมมีเหล้ามียาเริ่มกลัวแล้วเออแต่คือเนี่ยพอเนาะพอเรารู้สึกตัวละครมากๆอะเราเป็นห่วงตอนที่แบบเฮ้ยจะต้องไปจริงเหรอโดนกอกเหล้ามียาเอมันอขบอกว่าองเราไอ้นะไอ้กรอกเหล้า10 วิเนี่ยเด็กๆนะอ๋อเหรออันนี้บอกเลยกรอกเหล้า10 วิเด็กๆนะ แต่แต่คือคนเราแต่ละคนมันทอเลเรตกับแอลกอฮอล์ไม่เท่ากันมันโอ้ก็เลยมีข่าวเนาะการโอ้เสียชีวิตเกิดเพราะว่าขึ้นก็ไอ้ไม่สู้นี่ไอ้เรื่องกรอกเหล้านี่เห็นแล้วเฉยๆเพราะเนื่องจากว่าเพื่อนเจ๋งมันซักกัน15 วิ20 วิกันอยู่อืเวลาปาร์ตี้กันสม นุกสนุกเมาๆเนี่ยแล้วถ้าเปลี่มันคือมันเป็นความยนมากอกบ้าพลังเนี่ยอะไรถ้าเปลี่ยนมากอกชาไข่มุกฉันสู้เต็มที่ ทานโทษนะคะเขาไม่นับตามวิค่ะใจเย็นใจเย็นชาไข่มุกหนึ่งดื่มเนาะเราไปรับงาหนนึ่งดื่มนะเจ๊เนาะดื่มชาไข่ร้มุก อยไม่ดื่มค่ะเดี๋ยวก็สู้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอีเม็ดเท่าเนี้ยมึงจะดูสิว่ามึงจะได้กี่ดื่ม น้ำอัดลมร้อยเม็ดเท่าดื่มไข่ห่าสู้นเออเนาะเลิศก็ประมาณนี้กันทุกคน ประมาณนี้ EP นี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีพีหน้า EP 4จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับวันนี้พารีแคปไว้เท่านี้นะครับพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครัสวัสสบดีครัวัสดีครับบบาย